สวัสดีครับคุณผู้ฟังคลิปนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องขออธิบายเพิ่มเติมก่อนว่าอันที่จริงแอดก็มีขอบเขตในการศึกษาพระไตรปิฎกอยู่เหมือนกันเพราะแอดสนใจต้องการศึกษาแค่ในส่วนของพระสุตตันตปิฎกซึ่งเป็นส่วนของพระสูตรที่ท่านพระอานนท์กล่าวไว้พระสุตตันตปิฎกนั้นแบ่งออกเป็น5นิกายกล่าวคือ 1. ทีฆนิกายหมวดพระสูตรขนาดยาวตั้งแต่เล่ม9ถึงเล่ม11รวม3เล่มมี34สูตร 2. มัชฌิมานิกายหมวดพระสูตรขนาดกลางเล่ม12ถึง14รวม3เล่มมี152สูตร 3. สังยุตตนิกายหมวดพระสูตรที่ประมวลเรื่องราวตั้งแต่เล่ม15ถึง19รวม5เล่มมี 7,762 สูตร 4. อังคุตรนิกายหมวดพระสูตรแสดงหลักธรรมเป็นจำนวนเล่ม20ถึง24รวม5เล่มมี 9,557 สูตร 5. ขุตกนิกายหมวดพระสูตรเล็กน้อยหรือเบ็ดเตล็ดเล่ม25ถึง33รวม9เล่มซึ่งไม่ได้แสดงจำนวนสูตรไว้แต่มีคำกล่าวว่าสูตรที่เหลือจาก4นิกายข้างต้นก็นับเข้าในขุตกนิกายทั้งสิ้นแน่นอนว่าในคลิปนี้อยู่ในส่วนของอังคุตรนิกายเพราะเป็นเล่มที่20สิ่งที่อยากจะบอกก็คือในเล่มนี้แอดได้ตัดแบ่งพระสูตรออกเป็นส่วนย่อยๆหลายคลิปเพื่อความสะดวกในการศึกษาใครอยากฟังส่วนไหนวรรคไหนก็เลือกฟังได้เลยตามใจและถ้านำเสนอจบครบหมดทุกวรรคแล้วแอดก็จะนำคลิปทั้งหมดมาเรียงร้อยต่อกันเป็นคลิปเดียวอีกครั้งก็จะฟังกันได้แบบยาวไปเลยรวดเดียวและนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกกลับมาเข้าประเด็นหลักสำหรับในคลิปนี้แอดได้นำวรรคที่1ถึง4มาเรียงร้อยต่อกันอยู่ในคลิปเดียว 1. เพื่อเปิดเผยความลี้ลับเรื่องรูปที่ครอบงำจิตของบุรุษและสตรี 2. วริธรรมที่เป็นเหตุให้ละนิวรณ์ได้ 3. วริจิตที่ไม่ควรแก่การใช้งานและ 4. วริจิตที่ไม่ได้ฝึกจะเป็นอย่างไรใครที่รักและศรัทธาคำสอนของพระพุทธเจ้าสนใจใครรู้อยากลงลึกรายละเอียดมากกว่านี้ตามมาครับอ่านให้ฟังข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถีณที่นั่นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นรูปอื่นแม้สักอย่างหนึ่งที่จะครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้เหมือนรูปสตรีนี้ภิกษุทั้งหลายรูปสตรีย่อมรัดลึงจิตของบุรุษอยู่ได้ต่อจากนั้นทรงแสดงไปทีละข้อถึงเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะของสตรีย่อมครอบงำจิตของบุรุษได้ยังไม่มีเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะอื่นใดเสมอเหมือนในทำนองเดียวกันทรงแสดงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะของบุรุษย่อมครอบงำจิตของสตรีได้ยังไม่มีรูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะอื่นใดเสมอเหมือนอรรถกถาอธิบายว่าคำว่าข้าพเจ้าในตอนเริ่มต้นของพระสูตรนี้และพระสูตรอื่นๆหมายถึงท่านพระอานนท์กลับมาที่พระสูตรหลักพระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้กามฉันทะคือความพอใจรักใคร่ในกามเกิดขึ้นเหมือนสุภานิมิตที่บุคคลไม่ได้มนสิการโดยแยบคายทำให้กามฉันทะที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นและที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นจากนั้นทรงแสดงต่อไปว่าปฏิฆะนิมิตเป็นเหตุให้พยาบาทคือความคิดปองร้ายเกิดขึ้นความไม่ยินดีความเกียจคร้านความเมื่อยขบของร่างกายความเมาอาหารและความท้อแท้เป็นเหตุให้ทินมิทธะคือความหดหู่ง่วงงุนเกิดขึ้นความไม่สงบแห่งจิตเป็นเหตุให้อุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่านรำคาญใจเกิดขึ้นการไม่พิจารณาโดยละเอียดถี่ถ้วนหรืออโยนิโสมนสิการเป็นเหตุให้วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยเกิดขึ้นเมื่อไม่พิจารณาโดยละเอียดถี่ถ้วนวิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นและที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นจากนั้นทรงแสดงในทางตรงข้ามกล่าวคือเราไม่เห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้กามฉันทะไม่เกิดขึ้นเหมือนอสุภนิมิต
เมื่อมนสิการอสุภนิมิตโดยแยบคายกามฉันทะที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้นและที่เกิดขึ้นแล้วก็ละได้ต่อมาทรงแสดงธรรมอันเป็นคู่ปรับของนิวรณ์ไปโดยลำดับกล่าวคือเมตตาเจโตวิมุตตินี้เป็นเหตุให้พยาบาทไม่เกิดขึ้นความริเริ่มความภาคเพียรความบักบั่นนี้เมื่อปรารภความเพียรแล้วเป็นเหตุให้ถินมิทธะคือความหดหู่ง่วงงุนไม่เกิดขึ้นความสงบแห่งจิตเป็นเหตุให้อุทจักกุกุจจะคือความฟุ้งซ่านรำคาญใจไม่เกิดขึ้นโยนิโสมนสิการคือการใส่ใจโดยแยบคายเป็นเหตุให้วิจิกิจฉาไม่เกิดขึ้นเมื่อมนสิการโดยแยบคายวิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้นและที่เกิดขึ้นแล้วก็ละได้อรรถกถาอธิบายว่าสุภนิมิตหมายถึงอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความใคร่มนสิการโดยไม่แยบคายในที่นี้หมายถึงการคิดผิดทางคือคิดถึงสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงคิดถึงสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขคิดถึงสิ่งที่ไม่มีตัวตนว่ามีตัวตนคิดถึงสิ่งที่ไม่งามว่างามหรือการคิดคำนึงตรงข้ามกับความเป็นจริงปฏิฆานิมิตหมายถึงนิมิตหรือเครื่องหมายที่เป็นเหตุแห่งความขัดเคืองใจอสุภนิมิตหมายถึงสภาพอันไม่งามซึ่งเป็นอารมณ์สมถกรรมฐานในขั้นปฐมฌาน 1. อุทุมตกะคือซากศพที่เน่าพองขึ้นอืด 2. วินิลกะคือซากศพที่มีสีเขียวคล้ำคระด้วยสีต่างๆ 3. วิปุภกะคือซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มตามเนื้อหนังที่แตกปริออก 4. วิจิตกะคือซากศพที่ขาดจากกันเป็น2 ท่อน 5. วิขายิตกะคือซากศพที่ถูกสัตว์จิกถึงกัดกิน 6. วิคิตกะคือซากศพที่กระจุยกระจาย 7. หาตวิคิตกะคือซากศพที่ถูกสับฟันบั่นเป็นท่อนๆ 8. โลหิตกะคือซากศพที่มีโลหิตไหลอาบเรี่ยราดอยู่ 9. ปุรุวกะคือซากศพที่มีหนอนคลาคร่ำเต็มไปหมด 10. อธิกะคือซากศพที่ยังเหลืออยู่แต่ร่างกระดูกหรือโครงกระดูกเป็นท่อนคำว่าละได้ในที่นี้หมายถึงละได้ด้วยปหานะ5 อย่างคือตทังคะปหานะวิคัมพนะปหานะสมุจเฉทปหานะปัสสธิปหานะและนิสรณปหานะเมตตาเจโตวิมุตติหมายถึงอำนาจจิตที่หลุดพ้นจากนิวรณ์มีพยาบาทเป็นต้นด้วยความรักด้วยใจปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขปรารภความเพียรในที่นี้หมายถึงมีความเพียรที่บริบูรณ์และมีความเพียรที่ประคับประคองไว้สม่ำเสมอไม่หย่อนนักไม่ตึงนักไม่ให้จิตปรุงแต่งภายในไม่ให้ฟุ้งซ่านภายนอกคำว่าความเพียรในที่นี้หมายเอาทั้งความเพียรทางกายเช่นเพียรพยายามทางกายตลอดคืนและวันดุจในประโยคที่ว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมที่กั้นจิตไม่ให้บรรลุความดีด้วยการเดินจงกรมโดยการนั่งตลอดวันเป็นต้นและความเพียรทางจิตเช่นเพียรพยายามผูกจิตไว้ด้วยการกำหนดสถานที่เป็นต้นดุจในประโยคว่าเราจะไม่ออกจากถ้ำนี้จนกว่าจิตของเราจะหลุดพ้นจากอาสวะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานกลับมาที่พระสูตรหลักพระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เจริญแล้วย่อมไม่ควรแก่การใช้งานเหมือนจิตนี้จิตที่ไม่ได้เจริญย่อมไม่ควรแก่การใช้งานในทางกลับกันจิตที่ได้เจริญแล้วย่อมควรแก่การใช้งานจากนั้นทรงแสดงจิตอีกหลายลักษณะไล่ไปโดยลำดับดังนี้จิตที่ไม่ได้อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มากตรงกันข้ามจิตที่อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างมากจิตที่ไม่ได้อบรมแล้วไม่ปรากฏแล้วไม่ทำให้มากแล้วเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างมากตรงข้ามกับจิตที่อบรมแล้วปรากฏชัดแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างมากเราไม่เห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เจริญไม่ทำให้มากแล้วย่อมนำทุกข์มาให้เหมือนจิตนี้ในทางกลับกันจิตที่ได้เจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมนำสุขมาให้
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นทำอื่นแม้สักอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ฝึกแล้วย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์มากเหมือนจิตนี้จิตที่ไม่ได้ฝึกย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์มากตรงกันข้ามจิตที่ได้ฝึกแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากลำดับต่อมาทรงแสดงเรื่องจิตไปอีกหลายลักษณะกล่าวคือจิตที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้คุ้มครองไม่ได้รักษาไม่ได้สำรวมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์อย่างมากตรงกันข้ามจิตที่ได้ฝึกได้คุ้มครองได้รักษาได้สำรวมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างมากจบทั้ง4 วรรคหากท่านใดสนใจอยากค้นคว้าต่อก็เข้าไปที่พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเล่ม20ตั้งแต่หน้า1ถึง6ข้อ1ถึง40 1. รูปาธิวรรค 2. นิวรณปหานวรรค 3. อกัมมนิยวรรค 4. อทันตวรรคสุดท้ายนี้คงต้องลาไปก่อนขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่คุณผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้าเมื่อเหตุและปัจจัยเหมาะสมขอบคุณครับ